ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไงสามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไรอย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family ที่รบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ